เดี๋ยวเกมนี้นะครับจะยิงแบบรวดเร็วในระยะประมาณ 5-6 เมตรนะครับโดยจะยิงเป้านี้นะครับแบบรวดเร็วนะมาดูกันโดยปืนจะขึ้นลำไว้แล้วนะครับผมไปเริ่ม1 2 3 4ดูผลงานสิเฮ้ยความแม่นก็ไม่ธรรมดาขนลุก